Villain ก็คือวายร้ายหรือตัวร้ายเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับการเล่าเรื่องใดๆก็ตามไม่ว่าจะทางนิทานนิยายวรรณกรรมหนังภาพยนตร์อนิเมะหรือไม่เว้นแม้กระทั่งเนื้อเรื่องในเกม Celeste Zone Zero เราเข้าใจได้ง่ายๆว่าวายร้ายคือสิ่งที่ทำความชั่วสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นมอนสเตอร์ที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดก็นับว่าเป็นวายร้ายได้เหมือนกันแต่เราก็สามารถตีความให้ลึกซึ้งไปกว่านั้นได้เช่นวายร้ายก็คือสิ่งที่มีความคิดความเห็นตรงข้ามกับเหล่าตัวเอกหรือผู้ดำเนินเนื้อเรื่องสำหรับวายร้ายใน CCC นั้นจริงๆแล้วเราก็เคยเจอมาค่อนข้างเยอะแต่จะเป็นวายร้ายที่ใช้แล้วหมดไปมาเพื่อให้เรื่องราวนั้นจบเป็นตอนๆจุดจบของวายร้ายเหล่านั้นถ้าไม่โดนกองกำลังรักษาความมั่นคงจับก็ตุยเย่ไปดังนั้นสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงว่าที่ตัวร้ายหลักที่มีในเรื่องที่จะส่งผลกระทบหรืออาจจะส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องหลักในอนาคตเรามาเริ่มกันด้วยตัวร้ายที่เราเจอกันตั้งแต่แรกๆกันเลยดีกว่านั่นคือแฮกเกอร์ที่สามารถเจาะระบบของ Python Proxy ในตำนานได้ถือว่ามีความเก่งพอตัวเลยถึงสุดท้ายจะพ่ายแพ้ไปแต่เราก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของแฮกเกอร์คนนี้ว่าจะกลับมาล้างแค้นตัวเอกเราหรือเปล่าและเราก็ยังไม่ทราบชื่อหน้าตาหรือแม้แต่เสียงจริงๆของแฮกเกอร์คนนี้ด้วยซ้ำแฮกเกอร์คนนี้อาจจะเป็นตัวร้ายที่กลับมามีผลต่อเนื้อเรื่องหลักในอนาคตก็ได้หรือในอีกความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งจากเรื่องราวในแพท 1.3 เราจะได้รู้จักกับกลุ่มที่ชื่อว่าไรน่าซึ่งเท่าที่เราทราบกลุ่มไรน่านั้นโดนจับกุมไปพร้อมกับช่วงที่ Python หายตัวไปพอดีเราก็อาจจะคาดเดาได้ว่าแฮกเกอร์คนนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มไรน่าได้เช่นกันแต่ไหนๆก็พูดถึงกลุ่มไรน่าแล้วมาขยายความกันหน่อยดีกว่าจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราได้ทราบว่ากลุ่มไรน่านั้นเป็นอาชญากรที่เน้นการจู่โจมทางไซเบอร์ถึงแม้จุดจบในฉากพิเศษแพทช์ 1.3 ไรน่าจะโดนล้างบางไปโดนจับกันไปหมดทั้งกลุ่มแต่เกมก็ไม่ได้แสดงภาพให้เห็นว่าโดนจับจริงๆหรือเราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่านั่นคือสมาชิกทั้งหมดของกลุ่มไรน่าแล้วและไม่แน่ว่ากลุ่มไรน่านั้นอาจจะเป็นตัวร้ายหลักที่จะกลับมามีบทบาทในอนาคตอีกก็ได้เราลองออกมาจากในเมืองแล้วมาสู่ Outer Ring กันบ้างตัวร้ายที่เราเจอตั้งแต่ไปที่ Outer Ring กันครั้งแรกและทำให้ตัวละครหลักที่เราเลือกนั้นเกือบบาดเจ็บสาหัสลูเซียสเป็นรองหัวหน้าของ The Queencrusher หรือกลุ่มหัวหน้าโอเวอร์ลอร์ดรุ่นที่แล้วอย่างปอมเปผู้ชายที่ทรยศหัวหน้าตัวเองได้อย่างหน้าตาเฉยไม่สิหน้าตาชั่วร้ายมากแต่ก็กร้าวใจเช่นกันลูเซียสนั้นดูเป็นตัวร้ายที่แบบชั่วสุดๆสามารถทำให้ตัวเองบรรลุในสิ่งที่ต้องการได้โดยไม่เลือกวิธีการในตอนนี้เรารู้เป้าหมายของลูเซียสเพียงอย่างเดียวก็คือการขึ้นเป็นโอเวอร์ลอร์ดหรือก็คือการครอบครองพื้นที่ทั้งหมดใน Outer Ring แต่จะมีตื้นลึกหนาบางเหตุผลอื่นๆนอกจากนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ดังนั้นลูเซียสก็ถือเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่อาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักในอนาคตอีกแน่นอนสำหรับตัวร้ายคนนี้นั้นผมไม่ได้ลืมหรอกนะผมแค่ตั้งใจข้ามเพื่อที่จะมาพูดในช่วงนี้ตัวร้ายตัวนี้นับว่าเป็นตัวร้ายใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาในช่วงแรกจนแพทช์ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีบทบาทอยู่เพอร์แมนเป็นตัวแทนของ Vision Corporation หากดูลักษณะนิสัยภายนอกก็เป็นคาแรคเตอร์นักธุรกิจทั่วไปแต่ถ้าเราทำความรู้จักไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าเป็นคนธรรมดาออกไปทางนิสัยกล้าๆกลัวๆมีเล่ห์เหลี่ยมไม่เก่งการต่อสู้และยังเป็นนักธุรกิจชั่วร้ายที่ไม่เห็นหัวผู้คนจากในเนื้อเรื่องบทที่1เพอร์แมนสามารถล้างบางด้วยการระเบิดชาวบ้านตาดำๆเพียงเพราะว่าต้องการประหยัดงบประมาณของการอพยพผู้คนเท่านั้นเองถึงแม้แผนการจะไม่สำเร็จแต่ดูจากลักษณะนิสัยแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีนิสัยชั่วช้าอย่างแน่นอนและด้วยความที่แผนแตกนี้ทำให้เพอร์แมนโดนจับกุมและเตรียมขึ้นศาลเพื่อให้การแต่เพอร์แมนก็ดูเหมือนจะมีหลักฐานบางอย่างที่สำคัญที่อาจจะทำให้บางกลุ่มนั้นโดนเปิดโปงได้เพอร์แมนจึงถูกสั่งเก็บโดยกลุ่มพวกนั้นแต่ในท้ายที่สุดแล้วเพอร์แมนก็สามารถหลบหนีไปยัง Outer Ring และได้เจอกับซีซ่าแถมยังบอกซีซ่าว่ามีหลักฐานที่ใช้เปิดโปงเรื่องสำคัญต่อกองกำลังรักษาความมั่นคงด้วยจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าหลักฐานชิ้นนี้มันคืออะไรแต่ผมก็คิดว่าจะต้องเป็นหลักฐานที่สำคัญมากจนสามารถส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักในอนาคตได้อย่างแน่นอน
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้หรอกนะจริงๆเรื่องราวของ Zenless Zone Zero นั้นยังมีตัวร้ายที่ผมคิดว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดของเกมนี้และเป็นตัวร้ายหลักของเกมนี้อย่างแน่นอนเพียงแต่ในตอนนี้ผมยังไม่รู้ชื่อขององค์กรนี้ดังนั้นผมจะเรียกองค์กรนี้ว่าองค์กรนิรนามหรือกลุ่มนิรนามไปก่อนเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงต่อกลุ่มนิรนามนี้ทั้งหมดเลยและขอบอกไว้ก่อนนะว่ากลุ่มนิรนามนี้เนี่ยอาจจะมีเพียงกลุ่มเดียวหรืออาจจะมีหลายๆกลุ่มที่เรายังไม่ทราบชื่อเริ่มจากซาร่าก่อนเลยคนที่หลอกใช้เพร์ลแมนให้ทำการระเบิดที่พักอาศัยของเหล่าชาวบ้านตาดำๆถึงผมจะยังไม่รู้ชื่อจริงๆของซาร่าคนนี้ว่าชื่ออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเรียกนางว่าซาร่าไปก่อนแล้วกันหลังจากที่ได้รู้ว่าเพร์ลแมนทำไม่สำเร็จและโดนจับตัวซาร่าก็ดูเหมือนจะไม่สนใจเพร์ลแมนเลยสักนิดแถมยังกดระเบิดโดยทันทีโดยไม่มีความลังเลอีกถึงสุดท้ายจะระเบิดไม่สำเร็จแล้วจึงสั่งให้กองทหารเตรียมจู่โจมชาวบ้านที่รอดเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ชั่วร้ายโดยเนื้อแท้เลยล่ะและสุดท้ายเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้และซาร่าก็หายตัวไปตามจับไม่ได้เจออีกทีก็คืออยู่ในห้องขังที่เพร์ลแมนโดนจับกุมอยู่หลักฐานที่สำคัญที่เพร์ลแมนบอกน่าจะเป็นหลักฐานที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มหรือองค์กรที่ซาร่าเนี่ยสังกัดอยู่แน่นอนเพราะหลังจากที่ซาร่าได้คุยกับเพร์ลแมนแล้วก็ได้ออกคำสั่งให้คนภายใต้สังกัดตามกำจัดเพร์ลแมนโดยทันทีแต่เลือกวิธีการที่พยายามจะสร้างสถานการณ์ให้เป็นอุบัติเหตุถึงแม้ว่าการจะกำจัดเพร์ลแมนนั้นทำไม่สำเร็จแต่เราก็สามารถคาดเดาได้แล้วว่าองค์กรกลุ่มนี้เนี่ยเป็นองค์กรชั่วร้ายใต้ดินที่ทำความชั่วโดยไม่เปิดเผยจนเกินไปเพราะฉะนั้นองค์กรนี้น่ากลัวมากๆและองค์กรที่ซาร่าสังกัดอยู่นี้เนี่ยเป็นองค์กรนิรนามที่ผมพูดถึงไว้ก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆยังจำเรื่องของลูเซียสที่ผมเล่าเมื่อกี้ได้จริงๆมันมีอีกเบาะแสหนึ่งก็คือลูเซียสเคยติดต่อกับบริษัทภายในเมืองเพื่อใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาการควบแน่นอีเทอร์เอาไว้ปั่นป่วนกระแสพลังในทะเลสาบซินเดอร์โดยบริษัทในเมืองที่ลูเซียสหมายถึงก็อาจจะเป็นองค์กรนิรนามด้วยก็ได้เบาะแสต่อมาหลังจากที่เราเจอมอนสเตอร์ประหลาดที่คาดเดาว่ามันคือซักกิฟายในบทของเบลบอกนั้นทางจูหยวนและชิงอี้ก็ได้เข้ามาทำการเก็บหลักฐานเพื่อส่งต่อไปยังแฮนแต่ปรากฏว่าโดนขัดขวางชิงอี้ก็เลยได้คาดการไว้ว่าในกองกำลังการรักษาความมั่นคงนี้มีหนอนบ่อนไส้อย่างแน่นอนเพราะได้มีการขัดขวางเส้นทางการขนส่งของหลักฐานที่มีเพียงตำรวจเท่านั้นที่รู้และพยายามที่จะปลอมแปลงหลักฐานด้วยซ้ำนี่ก็อาจจะคาดเดาได้เหมือนกันว่าหนอนบ่อนไส้ที่ชิงอี้พูดถึงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในองค์กรนิรนามได้แถมเพร์ลแมนก็ยังสงสัยเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับซาร่าด้วยเหมือนกันและสุดท้ายช่วงที่เบลและไวส์ได้มาพูดถึงอาจารย์ของตัวเองและบุคคลที่ได้ใส่ร้ายอาจารย์ที่ทำให้เกิดระเบิดฮอลโลซีโร่ทำให้เราได้ทราบถึงเป้าหมายของเบลและไวส์ที่แท้จริงว่าสองคนนี้นั้นกำลังทำอะไรกันอยู่มิยาบิก็ตามหาคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ระเบิดฮอลโลซีโร่เหมือนกันเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้แม่ของเธอต้องเสียชีวิตไปและจากการคาดเดาของผมองค์กรที่เบลและไวส์และมิยาบิกำลังตามหาเนี่ยน่าจะเป็นองค์กรนิรนามที่ผมหมายถึงเช่นกันถ้าหากสิ่งที่ผมคาดเดานั้นเป็นองค์กรเดียวกันทั้งหมดเลยเนี่ยนั่นแปลว่าองค์กรนิรนามนี้เนี่ยทรงอิทธิพลและทรงอำนาจในนิวเอริดูเป็นอย่างมากเลยล่ะเพราะมีการแทรกซึมเข้าไปในกองกำลังรักษาความมั่นคงทำเรื่องใต้ดินได้อย่างแนบเนียนมีการวิจัยสิ่งที่เรียกว่า Sacrifice และสุดท้ายอาจจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดระเบิด Hollow Zero จุดเชื่อมโยงที่ทำให้ผมคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันให้เราลองนึกถึงกรณีซาร่านั้นพยายามจะโยนความผิดให้เพร์ลแมนทั้งหมดส่วนช่วงเหตุการณ์ระเบิด Hollow Zero เบลและไวส์ก็ตั้งข้อสงสัยไว้ว่าอาจารย์ของพวกเขาก็โดนโยนความผิดให้มาเหมือนกันนี่อาจจะเป็นหนึ่งในจุดเชื่อมโยงที่เหมือนกันก็ได้ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับในกิจกรรมท่องโลกอีเทอร์สเปซบาร์ได้บอกว่าใน Hollow Zero นั้นมีลัทธิหนึ่งเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใน Hollow ซึ่งเขาจำชื่อเต็มๆของลัทธินั้นไม่ได้จำได้เพียงแค่ว่าแชนต์และแชนต์เนี่ยอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุของการระเบิด Hollow Zero เลยแล้วผมก็คาดเดาไว้เหมือนกันว่าแชนต์
ก็อาจจะเป็นองค์กรนิรนามเช่นกันสิ่งทั้งหมดที่ผมว่ามาองค์กรนิรนามที่เรายังไม่ทราบชื่อนี่แหละน่าจะเป็นตัวร้ายหลักและเป็นตัวร้ายที่ใหญ่ที่สุดของ Select Zone Zero แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าใครเป็นตัวร้ายหลักของ CCC สามารถเข้ามาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยผมอยากอ่านมากๆเลยล่ะสำหรับใน Channel ผมก็ยังมีคลิปอีกมากมายให้ตามดูช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่จะมาในอนาคตสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนขอบคุณสวัสดีฝันดีนะครับบุย